จริงๆต้องเข้าใจว่าเทเลเมดิซีนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะเข้ามา replace นะครับการทำงานของแพทย์ตามปกติหรือ conventional ตรงกันข้ามสิ่งที่เทเลเมดิซีนจะเข้ามาเนี่ยคือจะเข้ามาเพื่อช่วยการทำงานของแพทย์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นปัจจุบันนี้แม้กระทั่งสบคเองหรือว่าทางกระทรวงเองเนี่ยก็เอาอาศัยเทเลเมดิซีนนี่แหละเข้ามาช่วยดูแลคนไข้เหล่านี้นะครับโดยการที่จะเฝ้าติดตามคนไข้โดยติดตามทุกวันนะครับดู body temperature ดูอุณหภูมิดู oxygen saturation นะครับติดตามอาการนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นต้นหรือว่าส่งยาไปให้เพื่อให้คนไข้สามารถใช้ยาในเบื้องต้นได้แล้วคนไข้กลุ่มนี้ส่วนหนึ่งก็หายได้เองผมกลับมองว่าเทเลเมดิซินไม่ใช่อะไรที่จะบอกว่าต้องเข้าไปทดเชยเรื่องของการรักษาพยาบาลเท่านั้นแต่ตรงกันข้ามกับเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับหรือว่าช่วยเหลือทุกคนนะครับให้สามารถดูแล health ของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเทเลเมดิซินไม่ใช่จำกัดตัวเองอยู่เพียงแค่เป็นเรื่องของการเข้าไปปรึกษาแพทย์นะครับแต่ตรงข้ามเทเลเมดิซินเป็นอะไรที่อาศัยคำปรึกษาแพทย์แล้วเอาเข้ามาปฏิบัตินะครับในตัวของคนทุกคนเองนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามแต่การไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังเป็นฟันดัมเมนทัลหลักเนาะในการที่จะได้รับการตรวจนะคะการส่งตรวจข้อมูลตรวจร่างกายนะคะรวมไปถึงการทำอินเตอร์เวนชั่นบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะแก้ได้เพียงแค่การใช้ยาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงต้องเป็นการผสมผสานร่วมกันนะคะระหว่างการพบแพทย์ในรูปแบบเดิมเนาะกับการพบแพทย์ในแบบรูปแบบใหม่นะคะก็คือเทเลเมดิซีนจริงๆแล้ววิทยาการก็น่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะมันคงไม่มีอะไรที่สามารถ replace ได้ทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่ามันมีความสะดวกสบายมากขึ้นในการที่จะเข้ามาใช้งานจริงๆแล้วอันนี้จะเป็น new normal ไหมคิดว่าไม่ใช่แต่ว่าเป็น new alternative normal มากกว่าคืออย่างน้อยเป็นทางเลือกแต่เดิมเนี่ยเรามีแค่ทางเดียวคือ face to face meeting ต้องมีการจับมีตรวจมี diagnosis กันที่ตรงนั้นมี face to face discussion อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแค่เป็น option เสริมเพราะว่าในแง่ของการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังอะไรใดๆหรือโรคฉุกเฉินภาวะใดๆก็ตามยังไงเนี่ยดีที่สุด the best ก็คือต้องเป็น face to face ที่แพทย์จะได้พบกับคนไข้โดยตรงนะคะจากเดิมมี1 option ตอนนี้เรากลายเป็น2แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มทางเลือกเราก็จะลดภาระworkload นะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยจริงๆ telemed เนี่ยมันไม่ใช่แค่การวิดีโอคอนซัลทิงค่ะ telemed เนี่ยคือการแพทย์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2ปาร์ตี้ที่ทำกิจกรรมทางการแพทย์เนี่ยอยู่คนละที่กันสมมุติว่าเรามีเพื่อนเป็นหมอแล้วเราถ่ายรูปไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยแกฉันมีผื่นขึ้นอันนี้อันตรายไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเทเลเมดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือรูปแบบของเทเลเมดมันก็ค่อนข้างกว้างมากๆจริงๆมันก็เป็นเรื่องของโทรเวชกรรมนะครับคือมีการอยู่กันของสองที่นะครับแล้วก็มีการให้การดูแลนะครับหรือว่ารักษาผู้ป่วยหรือว่าเป็นการปรึกษาทาง health นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็อาจจะมีได้ในหลายปาร์ตี้ที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกันองค์ประกอบนะครับของเทเลเมดิซีนก็อาจจะแตกต่างไปกว่าโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกโดยทั่วไปอย่างที่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มของเทคนิคนะครับเรื่องของ IT แล้วก็ต้องพยายามปรับเทคโนโลยีของเราเนี่ยเพื่อตามนะครับให้การบริการให้กับผู้ที่ใช้บริการเนี่ยให้เกิด friendly user มากขึ้นผมเชื่อว่ากลุ่มนี้จะขยายแน่ๆส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแม้กระทั่งแพทย์พยาบาลเองเนี่ยอาจจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างยกตัวอย่างตอนนี้ในทีมแพทย์ของเราเองเนี่ยก็มีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีนะครับคุยกับ IT นี่ได้แบบประเภทตัว IT เองก็ยอมรับเลยนะครับว่าแพทย์เองก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยไอ้นี้ที่เราต้องการเนี่ยนะครับพอ translate ไปเป็นภาษาของ IT แล้วก็ต้องเกิดความเข้าใจด้วยกันแพทย์ของเราอีกท่านหนึ่งก็มีความสามารถเรื่องของการ writing ยกตัวอย่างนะครับก็มีความสามารถในการที่จะพยายามให้ความรู้กับผู้ที่เข้ามาอ่านหรือเข้ามาศึกษานะครับโดยในรูปแบบที่ง่ายๆรูปแบบที่เข้าใจได้สมัยก่อนเทเลเมดเนี่ยเราต้องทำเทเลเมดผ่านดาวเทียมนะคะเราก็ต้องมีอุปกรณ์เบอร์เริ่มเทิมเลยอุปกรณ์ใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเทเลพรีเซนเตอร์นะคะคอยช่วยทำให้มัน presentable นะคะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีเราพัฒนาไปแล้วนะคะเปลี่ยนไปแล้วนะคะไม่ต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วอินดัสทรีเทเลเมดเติบโตขึ้นก็จะมีเอ็กซ์เพิร์ททางด้านนี้มากขึ้นนะคะอย่างตอนนี้ที่เห็นได้ชัดนะคะคือน้องๆทีมงานเนี่ยก็จะมีหลายคนที่คือมีเป็น10 คนเลยที่เป็นพยาบาลหรือว่าเป็นเภสัชนะคะอย่างน้องพยาบาลหลายคนเคยอยู่วอร์ด ICU หรือวอร์ด ER ด้วยซ้ำแต่ว่าพอมาตรงเนี้ยก็เป็นการสร้างจ็อบที่เขาจะไม่ต้องอินเทอร์แอคกับคนไข้ละแต่ว่าเหมือนคอยติดตามประสานงานคนไข้ได้รับยาแล้วหรือยังได้รับคอนซัลแทนต์ว่ามีอาการข้างเคียงเป็นยังไงบ้างมีการใช้ยาถูกต้องตามที่วิธีตามในลิฟเลตกำหนดไว้หรือเปล่านี่ก็จะเป็นกำหนดอันนี้คือเริ่มที่เราเริ่มกันมีแล้วนะคะคืออันนี้อาชีพใหม่แน่นอนสิ่งที่เราได้เห็นคือเราก็ทำงานร่วมกับคนที่เป็น developer เนาะก็คือจะเป็น IT นี่แหละอย่างที่อาจารย์หมอพูดตรงเป๊ะเลยคือสื่อสารกันเข้าใจยากมากคือเขาจะพูดภาษาของเขาเป็นแพลตฟอร์มนั่นนู่นนี่อะไรแต่เราก็ต้องพยายามบอกว่าเฮ้ยยูเซอร์เราต้องการอย่างนี้คนไข้เราต้องการอย่างนี้บริษัทยาต้องการแบบนี้เราต้องการเซตอัพเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็ต้องทำไงให้จูนกันได้เนี่ยค่ะพี่หลายๆคนก็จากหมอจากเภสัชจากพยาบาลตอนนี้ก็แทบจะพูดภาษา IT รู้เรื่องแล้วว่า